กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีช้างป่าตัวหนึ่งเกิดมาพร้อมกับบุญบารมีที่มากล้นเป็นช้างที่มีบุคลิกสง่างามเป็นที่สุดสัตว์น้อยใหญ่ที่ได้เห็นก็ต่างรู้สึกอิจฉาไปตามๆกันแต่แล้ววันหนึ่งนกฮูกก็ทักขึ้นว่าเจ้าช้างตัวนี้เป็นช้างที่งดงามยิ่งนักแต่ระวังไว้เถิดความงดงามตั้งแต่เกิดอาจนำภัยมาสู่ตนเมื่อได้ฟังเช่นนั้นช้างน้อยก็ตระหนักถึงความโชคดีและภัยอันตรายของตนแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่อาจทำอะไรได้มากนักมันอาศัยอยู่ในป่าอย่างมีความสุขกับแม่ของมันทุกวันลูกช้างจะทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่นั่นคือพาแม่ช้างที่ตาบอดไปที่ลำธารและพ่นน้ำใส่แม่ของมันก่อนที่จะเด็ดผลไม้ใกล้ๆนั้นมากินกันอย่างสุขสำราญเมื่ออิ่มแล้วก็ได้พากันไปนอนพักที่บ่อโคลนนุ่มๆอย่างมีความสุขสัตว์ต่างๆเห็นก็รู้สึกเห็นใจและก็อดที่จะเสียดายแทนลูกช้างไม่ได้ทั้งที่ช้างน้อยเกิดมาพร้อมกับความงดงามแต่กลับต้องเสียเวลาดูแลแม่ที่ตาบอดจนไม่เป็นอันทำอะไรและแล้ววันหนึ่งคณะเดินทางของกษัตริย์ที่กำลังออกล่าสัตว์ก็ได้เจอเข้ากับช้างน้อยแน่นอนพระองค์ถูกใจมันเป็นอย่างมากเจ้าช้างตัวนี้ช่างงดงามยิ่งนักข้าจะเอามันมาเลี้ยงในวังเมื่อพระองค์ตรัสเช่นนั้นทหารจึงได้วิ่งเข้าไปล้อมช้างน้อยในทันทีมันถูกจับเข้าไปในวังโดยถูกพาตัวไปอยู่ในคอกที่หรูหราช้างน้อยถูกจับประดับประดาด้วยผ้าไหมอัญมณีและมาลัยที่งดงามนอกจากนี้พระองค์ยังได้ประทานหญ้าหวานและลูกพลัมที่ดีที่สุดให้กับช้างน้อยอีกด้วยน้ำดื่มก็เป็นน้ำที่ใสสะอาดแต่ถึงอย่างนั้นช้างน้อยกลับไม่แตะต้องอาหารเหล่านั้นเลยมันเอาแต่ร้องไห้และพยายามจะพังคอกหนีออกไปท่าเดียวช้างศึกที่อยู่คอกใกล้ๆกันเห็นเช่นนั้นจึงเอ่ยถามเจ้าหนูเจ้าไม่พอใจอะไรอย่างนั้นหรือหากเจ้าอยู่ที่นี่เจ้าจะได้เสพสุขและใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดแถมยังมีเกียรติอีกต่างหากซึ่งเจ้าก็คู่ควรแล้วที่จะได้สิ่งเหล่านี้เพราะว่าเกิดมามีบุญบารมีมากกว่าใครช้างน้อยกล่าวว่าตัวข้านั้นมีแม่ที่ชราภาพและตาบอดรออยู่ในป่าหากข้าไม่กลับไปแล้วก็นางต้องทุกข์ทรมานและตายไปอย่างแน่นอนข้าไม่อาจทอดทิ้งแม่ผู้ให้กำเนิดข้าได้ช้างศึกผู้องอาจได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกเห็นใจเมื่อมันเห็นถึงความมุ่งมั่นอันแรงกล้าตลอดทั้งคืนของช้างน้อยมันจึงมีใจอยากจะช่วยขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่ทหารได้จับเหล่าช้างออกไปกลางสนามเพื่อฝึกซ้อมช้างศึกก็ได้ทำการพังค่ายเพื่อให้ช้างน้อยได้หลบหนีไปช้างน้อยได้วิ่งเข้าไปในป่าอย่างสุดกำลังแต่เหล่าทหารก็วิ่งตามหลังมาติดๆสุดท้ายเมื่อวิ่งไปถึงลำธารและพบว่าแม่ของมันกำลังนอนอ่อนแรงมันก็ได้รีบวิ่งเข้าไปหาแม่เมื่อจนตรอกช้างน้อยจึงตั้งท่าเพื่อจะต่อสู้แต่แล้วกษัตริย์ก็ได้ตามมาทันพระองค์ได้มองเห็นแม่ของมันและเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดที่แท้เจ้ากลับมายังป่าแห่งนี้เพื่อจะดูแลแม่ของเจ้านั่นเองช่างกตัญญูยิ่งนักทันใดนั้นผู้ติดตามก็พูดขึ้นว่าเจ้าช้างเชือกนี้ไม่รักดีเอาซะเลยอุตส่าห์มีบุญมีวาสนาแต่กลับทิ้งโอกาสดีๆไปเพียงแค่เพราะว่าช้างแก่เพียงตัวเดียว
กษัตริย์ได้ฟังเช่นนั้นจึงตรัสว่าเจ้าเห็นเช่นนั้นหรือแต่ข้าคิดว่าเจ้าช้างเชือกนี้รู้คุณกตัญญูต่อมารดาผู้ให้กำเนิดต่างหากเพราะนิสัยเช่นนี้ของมันจึงทำให้มันเกิดมามีบุญมีวาสนาและเชื่อเหลือเกินว่าชาติภพหน้าความกตัญญูของมันก็จะทำให้มันเกิดมาพร้อมกับบุญวาสนาเหมือนเดิมเอาล่ะกลับกันเถอะไว้รอให้มารดาของมันสิ้นค่อยกลับมารับมันกลับไปอีกครั้งก็ได้และข้าจะแต่งตั้งให้มันเป็นช้างคู่บุญเพื่อเป็นเกียรติแก่ความกตัญญูรู้คุณของมันสืบไป